งอร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตราเอเมอรัลด์สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในวันนี้เรามีเมนูอร่อยๆและมีประโยชน์มาฝากคุณผู้ชมค่ะเราจะทำเมนูที่มีชื่อว่าสลัดทะเลกันนะคะขั้นตอนแรกเรามาทำน้ำสลัดซีฟู้ดกันก่อนค่ะเริ่มจากใส่ไข่แดงลงในเครื่องผสมตามด้วยมัสตาร์ดครีมเกลือป่นพริกไทยป่นน้ำมันพืชตราเอเมอรัลด์นิวทรีเบนน้ำส้มสายชูน้ำมะนาวน้ำตาลทรายกระเทียมปอกเปลือกพริกขี้หนูสวนปั่นผสมจนได้น้ำสลัดที่ข้นดีเตรียมไว้ก่อนนะคะจากนั้นจัดผักสลัดใส่จานวางปลาดอลลี่ลวกสุกตามด้วยกุ้งปลาหมึกหอยเชลล์และมะเขือเทศเชอร์รี่โรยพาสลีย์ซอยเล็กน้อยตักน้ำสลัดซีฟู้ดใส่ลงในภาชนะเพียงเท่านี้สลัดทะเลของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะทำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะเพียงคุณมีผลิตภัณฑ์ตราเอเมอรัลด์คุณก็สามารถทำเมนูอร่อยๆแบบนี้ได้อย่างง่ายได้ค่ะวันนี้ช่วงอร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตราเอเมอรัลด์ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ